Unity and coherence. Skillful academic writers make sure that their writings have unity and coherence. บัณฑิตผู้มีคุณสมบัติการเป็นนักเขียนที่ดีมักตรวจงานเขียนของตนหลายๆรอบกว่าจะนำเสนอชิ้นงานนั้นงานเขียนควรมีข้อมูลที่ถูกต้องและมีประเด็นเนื้อหาที่ชัดเจนมีการรวบรวมการจัดการและการกลั่นกรองความคิดมาเป็นงานเขียนต้องมีเอกภาพและเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและมีการเรียงลำดับข้อมูลเนื้อหาอย่างมีเหตุมีผลด้วยค่ะงานเขียนที่มีเอกภาพจะมีทุกๆประโยคที่มุ่งสนับสนุนอธิบายหรือยกตัวอย่างถึงใจความหลักของงานเขียนนั้นเช่น topic sentence ก็ต้องโฟกัสและให้ความสำคัญต่อใจความหลักของเรื่อง supporting sentences ทุกประโยคก็มีหน้าที่สื่อความหมายอธิบายความให้ตัวอย่างที่ล้วนแล้วโยงถึงใจความหลักของงานเขียนนั้นและประโยคสรุปหรือ concluding sentence ก็ต้องเป็นการกล่าวใจความหลักของงานเขียนนั้นในคำและประโยคใหม่โดยไม่นำเสนอความคิดอะไรใหม่ๆโดยเด็ดขาดค่ะส่วน coherence คือคุณภาพของงานเขียนที่ผู้เขียนที่ดีจะได้แสดงฝีไม้ลายมือความสามารถของตนในการรวบรวมจัดการกับข้อมูลที่ใช้ในการสนับสนุนใจความหลักของงานเขียนในแต่ละย่อหน้าให้เรียงลำดับกันอย่างสอดคล้องถูกต้องและเหมาะสมโดยผู้เขียนจะคำนึงถึง proper timing ลำดับของการเวลาที่เหมาะสมในการดำเนินเรื่อง spacing หรือปริภูมิความสัมพันธ์ของใจความหลักต่อสิ่งที่อยู่โดยรอบ correct and clear order of importance การจัดลำดับความสำคัญที่มีต่อใจความหลักหรือ main idea ที่เรียงอย่างชัดเจนและถูกต้องค่ะ